ทุกคนนี่มาว้าวแน่โอ้โหนี่เพิ่งมาถึงนะโอ้โหนี่นะนี่กว่าได้ลงเที่ยงนะมาดูกันนะวันนี้เรามีภารกิจนะเพิ่งได้ลงมันนึกว่าวันนี้จะไม่ได้ลงแล้วเอานะมาเตรียมตัวกันนะวันนี้คนละ3 คันนะวันนี้ก็มีกุ้งมานิดหน่อยนี่เราก็เตรียมตัวนะเดี๋ยวลงเบ็ดก่อนนะกุ้งเหมือนเดิมนะเหยื่อเป็นคือกุ้งนะกุ้งวันนี้เราก็มีนะทั้งกุ้งฝอยกุ้งตะเข็บนะมาลงเบ็ดกันเลยมาดูกันนะว่าใครจะเปิดหัวใครจะเปิดเกมก่อนกันวันนี้ก็อากาศก็ขมุกขมัวหน่อยนะอาจจะมีโดนฝนกันบ้างแหละหรืออาจจะไม่โดนก็ได้อาจจะร้อนทั้งวันก็ได้นี่วันนี้มีน้ำแก้ฮวยด้วยนะนี่อันนี้แบบขวดพลาสติกนะแล้วถ้าเกิดขวดแข็งนี่อาจจะมึนๆนิดหน่อยอันนี้อาจจะชุ่มคอหวานเจี๊ยบวันนี้ เดี๋ยวลงเบ็ดเสร็จแล้วให้ดูบรรยากาศรอบหมายอันนี้ลงเสร็จแล้วนี่ลงเสร็จแล้วมาดูบรรยากาศกันหน่อยนะเดี๋ยวให้ดูนี่นะนี่ก็เป็นปากคลองนะปากคลองเล็กลงมาช่วงน้ำลงนะไปทางรถไฟตลาดรถใหม่นะเห็นไหมสภาพอากาศขมุกขมัวนะมีเมฆนี้ตามชมกันนะทุกคนนะมาดูด้วยใครจะเปิดหัวก่อนกันตามชมกันเริ่มจะขึ้นเมนูเลย
แล้วลองขึ้นไปข้างบนมีตัวเฮ้ยโถ่เฮ้ยอย่าไปกินเฉยเลยเฮ้ยไม่ทันนะทุกคนวัดไม่ทันมันย้ายอยู่ป่ะเฮ้ย
ฮ้ย คลิปนี้เขาจะมาแล้วครับโอ้ย เฮ้ยมาแล้วนี่โถ คลิปนี้มาแล้ว มากดอัดมาบันทึกนี่โอ้ย รอดแล้วครับ อืมโอ้ยต้องรอให้เดินเองเลยมาไม่ผิดหวังไม่เสียแรงที่ทำนี่นะทุกคนนะแล้วตัวหนึ่งปลดล็อก ตัวแรกแต้มแรกอ่า คลิปนี้เขาไม่ไหวอ่ะเขาไม่ผ่านแล้วโอ้ยนึกว่าคลิปนี้จะเก็บกินชิ้นอีกแล้ว อืมโอ้ กับหนึ่งแต้มหมายทำกิน กลับว้าวว้าปิดคิวโถ่เอ้ย วิ่งข้ามเลย เออโอ้ยผมก็นึกว่ากรุ้งอ้าวแล้วบอกไข่มีตัวไหม อ๋ออันนี้นะ ฮะ เนี่ย หัวมันได้ไป3 ตัว ไม่ค่อยจับเลยวันนี้อีแต้มที่2เลยทุกคนโอ้โห โอ้หลงทางมานะทุกคนโอ้นี่แต่อยู่โคนแบบเอานี่ยันไปตรงโคนเอาไหมเฮ้ยเข้าเกียร์อ้าวเฮ้ยโอ้ตะกี้อยู่นะโอ้โหเข้าต่อป่ะอะไรอ่ะโอ้โหเข้าต่อทุกคนเฮ้ยว้าวตัวเบลอเลย ตัวแรก
ปุ๊บทุกคนอากาศที่มีน้อยอยู่อืมเอ้าทุกคนอะไรไม่รู้ดูสิโอ้ยว้าวว้าว ร้อนจริง อยู่ทะเลทุกคน ๆไปแล้วไปแล้ว นอนกินจะยกเช็คเหยื่อวะวันนี้เป็นวันของดี อืม บอกน้องเป็นว่า คนก็ไม่ได้เก็บด้วยโอ้ยมันจะคุ้มแล้วอืม โอ้โห โอ้ย อะไร ทุกคนไอ้ดูอีกแล้ว ใกล้ทั้งไกลเลยฮะ โอ้โหไอ้ดูอีกแล้วอืมแหม่ผมฮอตในช่วงเย็นโอ้ยโอ้ยปลามึงอ่าโอ้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะทุกคนอีกแป๊บนึงอันนี้ก็ ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีตัวเลยอ่ะ กุ้งได้มา2 ตัวเองทุกคนมาได้ปลาเนี่ยตอนเย็นเนี่ย3 ตัว จากมา อะไรอย่าง
เอ้าเฮ้ยทุกคนอีกแล้วน่าจะไปได้ดุ เฮ้ เฮ้ ย ยใส่จะหมดฝูงเลยมั้งเนี่ยทุกคนนอนกินอีกแล้วอ่ากินที่กุ้งไมันค่อยมีตัวนะมีแต่ปลานั่นนะอ่าวันนี้คงไปทริปแค่นี้นะทุกคนมาเจอกันใหม่ทริปหน้านะทริปหน้าก็ไม่รู้จะมีตัวอยู่ไหมวะช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีตัวเท่าไหร่เลยติดทางจากแล้วอ้อตักมันไม่เยอะนะทุกคนนะว้าวทางจากทีนี้ก็คงเป็นคลิปแค่นี้ทุกคนนะเราต้องกลับไปทำภารกิจฟิชโชกันอีกเจอกันใหม่ทริปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ